เคยสงสัยกันไหมครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าในบ้านเราเนี่ยควรเอาไปทิ้งที่ไหนครับทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องปรับอากาศแบบนี้โอ้โหจะแบกไปทิ้งที่ไหนไม่ให้เป็นภาระต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมฮะจริงๆอยากจะเชิญชวนให้เอารุ่นนี้มาจัดการอย่างถูกวิธี เพราะว่ามันมีพวกหลอด CRT มันต้องผ่านโปรเซสที่จัดการอย่างถูกวิธีใครยังมีทีวีรุ่นนี้อยู่ในบ้านนะฮะคอมเมนต์มาบอกหน่อยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจะไปทิ้งที่ไหนอ่ะใครคิดออกบ้างที่นอนอย่าไปทิ้งลงคลองครับสุขภัณฑ์โฮมโปรก็รับด้วยใช่ครับเราจะมีการดูดซับทำความเย็นนะครับเพื่อเตรียมเอาไปทำรีไซเคิลนะครับเป็นน้ำยาเครื่องปรับอากาศอีกทีนึงตรงนี้จะเป็นแผนกคัดแยกชิ้นส่วนด้วยมือนะครับก็จะมีพี่เขาเนี่ยค่อยๆแยกชิ้นส่วนต่างๆออกมาพี่ก้องเคยทำคลิปหนึ่งครับโครงการแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ครับที่ชวนคนเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเนี่ยสามารถเป็นแลกส่วนลดสำหรับเครื่องไฟฟ้าใหม่ได้ที่โฮมโปรนะครับโอ้โหคลิปนั้นคนสนใจเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้พี่ก้องก็เลยมาติดตามต่อครับว่าโฮมโปรเขารับเครื่องไฟฟ้าเก่าจากบ้านเรามาเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรต่อเครื่องไฟฟ้าเหล่านี้รีไซเคิลได้อย่างไรด้วยวิธีการไหนและจะไปเกิดใหม่เป็นอะไรไปติดตามกันครับในก้องกินกรีน The Recycle Series ครับและตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่ DC นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและผมอยู่กับพี่นิวสวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่นิวแนะนำตัวหน่อยครับผมผมชื่อนพลก่อกล้องวิชรุตนะครับก็ตอนนี้เป็น VP Marketing ที่ดูของ Ecosystem ของ Home Pro นะครับก็จริงๆถ้าสมมติว่าจากที่เห็นข้างหลังนะครับก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของตัวศูนย์กระจายสินค้าของ Home Pro ครับผมซึ่งหน้าที่หลักๆของศูนย์กระจายสินค้า Home Pro เนี่ยเราก็ทำหน้าที่ในการกระจายสินค้านะครับที่ลูกค้าเนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยของ Home Pro นะครับกระจายสู่บ้านลูกค้านะครับก็มีทั้งรถที่ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยส่งตรงไปที่สาขาที่ต่างจังหวัดนะครับส่วนของกรุงเทพเนี่ยจริงๆรถที่ส่งบ้านลูกค้าเนี่ยก็จะมารับสินค้าจากที่นี่โดยตรงนะครับไปส่งบ้านลูกค้าที่กรุงเทพและนอกเหนือจากสินค้าใหม่ผมนี่ใช้คำว่าสินค้าใหม่ก็แล้วกันพอโฮมโปรมีโครงการแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ใช่ครับแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ก็จะมีสินค้าเก่าใช่ครับมาอยู่ตรงนี้ด้วยที่เราเห็นข้างหลังอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือว่าเป็นสินค้าที่มาจากบ้านลูกค้านะครับโดยที่จริงๆอันนี้คือเวลาเราไปส่งของที่บ้านลูกค้าครับเราก็ให้ทางช่างเนี่ยแครี่ของกลับมาด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วโดยส่วนมากเนี่ยสินค้าแลกเก่าเพื่อโลกใหม่เนี่ยจริงๆเกือบทั้งหมดนะครับประมาณสัก80%เนี่ยจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผมเพราะที่ผมเห็นโครงการเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบางอย่างที่เรายกไปที่สาขาเองได้ก็สามารถเอาไปแลกตรงนั้นได้ก็จะเป็นของชิ้นเล็กกระติกน้ำร้อนไมโครเวฟอะไรที่ยกได้ก็ยกใช่แต่พวกเครื่องใหญ่ๆใช่ตู้เย็นใช่เครื่องซักผ้าใช่เครื่องปรับอากาศที่ถอดเองไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับมีบริการช่างของโฮมโปรไปขนกลับมาให้ใช่ครับก็คือที่เราเห็นว่ารถปิกอัพเนี่ยที่นำเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ามาดรอปเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นใช้เที่ยวเดียวกับที่เขาเอาสินค้าใหม่ไปส่งแล้วก็รับกลับมาจะได้ไม่ต้องมีการตีรถเปล่าอะไรแบบนี้จริงๆต้องบอกอย่างนี้ฮะเราศึกษาในแง่ของความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้าของโฮมโปรด้วยเราคิดถึงเรื่องของตัวคาร์บอนด้วยเราไม่อยากจะเพิ่มการปล่อยคาร์บอนโดยการที่ไปเพิ่มรอบรถในการไปส่งรอบนึงเราต้องมาขนกลับอีกรอบนึงอันนี้เราก็ต้องคำนึงด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าพอเราเข้าสู่เรื่องของการทำโครงการตรงนี้เราต้องคิดถึงเรื่องการลดการปล่อยคาร์บอนแล้วรวมๆแล้วเรารับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ากับเข้ามาที่นี่เยอะแค่ไหนครับพี่จริงๆก็ตั้งแต่เรารันมา2ปีนะเราเริ่มก็คือปี2566จนถึงประมาณช่วงปลายปีที่แล้ว2567นะครับเราก็สินค้าที่ลูกค้ามาจอยกับโครงการเราก็ประมาณมากกว่า300,000 ชิ้นแล้วพอมาพักอยู่ตรงนี้คัดแยกหมวดหมู่แล้วส่งไปไหนต่อครับพี่จริงๆก็จากสเตชันนี้เดี๋ยวจะมีไปโรงแยกต่อโรงแยกที่เราเป็นพาร์ทเนอร์จะนำไปแยกชิ้นส่วนนำไปแยกชิ้นส่วนครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ของที่เข้ามาส่วนมากจะเป็นของที่เสียแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเรารับสินค้าทุกสภาพนะครับหมายความว่ามันจะเสียแล้วนะครับมันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับมากี่ปีจะอยู่ในห้องเก็บของหรืออยู่อะไรก็ตามเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของทางโฮมโปรเอาไปจัดการอย่างถูกต้องนะครับก็แต่ขอเพียงอย่างเดียวคือขอให้ตัวอุปกรณ์ทุกอย่างมันอยู่ครบ
นะครับก็เราก็ไม่อยากให้ชิ้นส่วนต่างๆ มันหลุดไปโดยที่ไม่ถูกผ่านการจัดการอย่างถูกต้อง อ๋อ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ฮะถ้าของยังใช้ได้อยู่อ่ะ อืม จริงๆทางผมเองหรือโฮมโปรเองอ่ะ ครับ ก็อยากให้ทางลูกค้าเนี่ยเอาไปซ่อมให้มันใช้ได้ก่อน ไม่อยากเอามาให้มาเปลี่ยนเลย อ๋อโอเค อันนี้คืออยากให้เป็นทางเลือกแบบสุดท้าย ใช่ ว่าใช้ไม่ได้แล้วจริง จริงๆก็อยากจะประชาสัมพันธ์เหมือนกันโฮมโปรเราจะมีศูนย์ซ่อมของโฮมโปรนะฮะโดยช่างโฮมโปรมืออาชีพ อุ้ยดีจัง นะครับที่ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เกือบทุกประเภท คือไม่ได้เน้นแต่ขายของใหม่อย่างเดียว คือถ้า จริงๆ แบบว่า ใช่ครับ ซ่อมได้ก็อยากให้เชียร์ให้ซ่อมก่อน เราอยากให้สินค้าเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่มันยาวขึ้น โอ้โหอ่ะลองดูสภาพนะครับของที่นี่ ครับ นี่ฝาตู้แตกมาเลย ใช่ใช่ วันนี้แบบมีแบบหยอดเหรียญด้วยก็รับเหมือนกันเหรอครับ ใช่ครับ ถ้าสังเกตสภาพเนี่ยก็ อ่าม มาแบบถ้าดูจากสนิมขึ้นอะไรหมดเรียบร้อยแล้วก็หมดสภาพเรียบร้อยแล้ว ครับผมทีวีนะครับพี่มีคนเปลี่ยนเยอะไหม ทีวีเปลี่ยนเยอะต้องบอกอย่างนี้ฮะ โอ้ ทีวีตัวเนี้ยส่วนมากตอนเนี้ยจะเป็นเทรนด์ของคนดูคอนเทนต์ในมือถือเนาะ น้องก็จะอยู่ในบ้านนะครับ จริงๆที่เอามาเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นสมาร์ททีวีจะเป็นทีวีรุ่นเก่าๆบางทีคนก็มาอัปเกรดนะครับ ครับ อยากได้สมาร์ททีวีนู่นนั่นนี่ ที่มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ใช่ครับ ได้เลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แม้แต่รุ่นนี้ฮะขออนุญาตนี่รุ่นนี้ผมเชื่อว่ายังมีอยู่ในบ้านของห ใช่ ลายๆคนอยู่ ใช่ บางทีคุณพ่อคุณแม่ห่วง ใช่ครับ แต่ว่าเปิดดูได้ไหมอาจจะไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว นี่ก็รับเหรอครับ รับครับ โอ้โห จริงๆอยากจะเชิญชวนให้เอารุ่นนี้มาจัดการอย่างถูกวิธี เพราะว่า ครับ มันมีพวกหลอด CRT ซึ่งมันเป็นพวกโลหะหนักอยู่ อ๋อ มันต้องผ่านโปรเซสที่จัดการอย่างถูกวิธี อ๋อ จริงๆอันเนี้ยปกติคนชอบเข้าใจผิดว่าเอ้ยโอเค อันนี้เอาไปลงบ่อเทศบาลได้ แต่จริงๆพวกเนี้ยบ่อเทศบาลส่วนมากจะเป็นบ่อระบบเปิด ครับ แล้วน้ำมันจะไหลลงดินพวกนี้ มันมีสิ่งที่อาจจะเป็น อันตราย ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อ ไม่ ม เป็นมิตรใช่ครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคุณไม่ใช้แล้วไปวางใต้ทางด่วน ไปวางข้างถนน ไม่ได้ หรือยก ใช่ ให้กับพี่รถขยะไป ไม่ใช่วิธีการ ไม่ใช่ครับ จัดการที่ถูกต้อง ใช่ นะ ครับจริงๆต้องบอกว่าทีวีรุ่นเนี้ยเชื่อว่าตอนเนี้ยประเทศไทยก็น่าจะยังเหลือเยอะอยู่ ครับ นะครับตอนนี้ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยครับ น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย สมัยสัก 30 ปี ครับ 20 ปี 30 ปีเนี่ย ครับ ทีวีพวกนี้ก็น่าจะหลายตังค์เหมือนกัน ใช่ เขาก็ ใช่ น่าจะ ใช่ เสียดายเนอะว่า ใช่ไหม ถ้าอยู่ เ ในบ้าน อ่ะใครยังมีทีวีรุ่นนี้อยู่ในบ้านนะฮะ คอมเมนต์มาบอกหน่อย หรือว่า ครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่แบบคุณพ่อคุณแม่ห่วงนักเลยเอาออกจากบ้านไม่ได้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย อันนี้คือรถที่พี่เขาจะมารับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าจากที่นี่นะครับ เพื่อที่จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมาเป็นรถใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เราเดินผ่านนะครับ ที่เต็มไปด้วยเครื่องไฟฟ้าตอนนี้โล่งแล้ว คือเขาต้องใช้เวลาในการรันและเคลียร์ของเนี่ยวันต่อวันรวดเร็วมากเลยนะครับ โล่งเลยไปหมดแล้วเครื่องปรับอากาศทีวีขึ้นรถคันนี้ไปแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนนะครับที่มีการรับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ามาอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นว่าไม่ใช่แค่เครื่องใหญ่ๆ มีเครื่องเล็กๆด้วยนะครับอย่างเช่นนี่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเห็นไหมจะไปทิ้งที่ไหนอ่ะใครคิดออกบ้างนะครับเนี่ยก็ฝากพี่โฮมโปรเขามาจัดการนะครับหรือแม้แต่น้องจักรยานเขาก็รับหรือแม้แต่ถังสีดูดิถังสีเนี่ยเขาก็รับมานะครับนำไปรีไซเคิลเป็นถังสีใบใหม่ได้ด้วยเครื่องตัดหญ้าเตารีดก็มี อันนี้เครื่องหนีบผมนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันน้องชักโครกก็มาเปิดฝาดีไหมอย่าเลย และนี่ฮะที่นอนอย่าไปทิ้งลงคลองครับเดี๋ยวน้ำท่วมเนี่ยฮะโฮมโปรเขาก็สามารถรับกลับมาจัดการให้ได้ด้วยนะครับโอ้อันนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะเนี่ยอะไรอะกระเบื้องเหรอกระเบื้องก็มีครับเดี๋ยวไปดูกระเบื้องดูสภาพน้องซะก่อนน้องทีวีน้องใช้อย่างคุ้มค่ามากครับ ถึงเวลาน้องไปเกิดใหม่แล้วจ้ะพวกกล่องโฟมแล้วก็กระดาษลังผมเห็นพี่เขาแยกเอาไว้เป็นสัดส่วนด้วย ครับ พวกนี้เราแยกไว้ทำอะไรครับพี่นิว คือต้องบอกว่าปกติกระดาษเนี่ยเวลาเราโฮมโปรประกอบกิจการเนี่ยปกติพวกนี้มันจะขนสินค้าไปแล้วเอาไปเติมของที่เชลฟ์หรือว่าจริงๆอ่ะตอนนี้เรามีโครงการที่จะเชิญลูกค้าเนี่ยเวลาเราไปส่งของเสร็จแล้ว เราก็จะขอกล่องกระดาษกลับมา จะมีกล่องกระดาษมีโฟม มีตัวสายรัดรางพวกเนี้ย ครับ เราเอากลับมาจัดการบริหารของพวกเนี้ยจริงๆ ถ้าลูกค้าเนี่ยพอเป็นผ่านช่วงประกัน เราจะมีความเชื่อว่าผ่านช่วง 7 วันไปแล้วเดี๋ยวบริษัทไม่ยอมประกันให้ ครับ เราก็ไปเคลียร์กับทางผู้ผลิตแล้วว่าจริงๆช่วยรับประกันให้หน่อยเราขอเก็บกล่องกับเก็บโฟมกลับมาทำลาย โอ้โหผมขอบคุณพี่มากเลย ใช่ เพรา ไม่งั้นจะไปอยู่ในบ่อขยะ
เก็บกล่องเต็มบ้านเลย ครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องเก็บกล่องไว้เคลมประกันแล้วใช่ป่ะ ใช่ครับ โอ้เยี่ยม เรา มาก มีการคุยกันเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ว่าเฮ้ย ก็เลย โอเค ช่วยรับประกันให้หน่อย เยี่ยมแล้วกลับมาทำอะไรต่อครับพี่ จริงๆกระดาษเนี่ยเรารีไซเคิลได้ไม่รู้จบเนาะถ้าคุณ ใช่ เท่าที่ ใช่ คุณก้องรู้แต่ ครับ โฟมเนี่ยจริงๆถ้าเราจัดการไม่ดีมันจะไปอยู่ในบ่อขยะเทศบาล อ่า ซึ่งคุณก้องก็จะทราบว่าพวกเนี้ยมันจะไม่ย่อยสลายเลยอี เป็ ก น 100 พัน ปี ปี ใช่ ครับผม เรามีโปรเจกต์จะทำรีไซเคิลเป็น ครับ สินค้า circular product ตอนนี้มีแผนแล้วเดี๋ยว ครับ รอดูเฟสถัดไปว่า ครับ จะออกเป็น product อะไร แล้วผมก็จะเห็นมีกองที่เป็นค ใช่ ล้ายๆกับพลาสติกแรปใช่ไหมพี่ ใช่ครับ พวกเนี้ยจริงๆ ปลายทางเนี่ยมันกำเนิดได้หลายอย่างนะครับ ครับ เป็นถุงก๊อบแก๊ปที่เอาไว้เป็นช้อปปิ้งแล้วก็ ครับ เอามาทำได้นะครับ ถุงขยะ อ่า ส่วนตัวนี้โฮมโปรเองก็มีตัวถุงขยะรักโลกแล้วนะครับ ก็ผลิตจากตัวฟิล์มยืดพวกนี้แหละ อืม เอากลับมาทำเป็นตัวถุงขยะใหม่ ซึ่งหลายคนไม่รู้นะพลาสติกยืดเหล่านี้รีไซเคิลได้ ใช่ นี่ครับกระดาษลังที่รับกลับมาจากบ้านลูกค้านะครับจากการขนส่งต่างๆ ตอนนี้ก็จะมาถูกอัดนะครับ เป็นก้อนเพื่อเตรียมส่งเข้าสู่การรีไซเคิลแล้วเครื่องอัดกระดาษลังจ้ะน้องก็จะขึ้นมาบนสายพานเตร็ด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 แล้วก็จะไปเข้าเครื่องอัดเป็นก้อนแล้วออกมาเป็นก้อนแบบนู้นอ่ะนี่จ้ะหลังจากเข้าเครื่องตรงนู้นนะครับ ก็จะถูกบีบอัดออกมาเป็นก้อนแบบนี้แล้ว แล้วน้องก็จะถูกส่งไปรีไซเคิลต่อ ได้เห็นตรงนั้นมีกระเบื้องด้วย กระเบื้องต้องบอกอย่างนี้จริงๆต้องบอกว่าสัดส่วนที่เห็นเป็นกองเนี่ยมันเวลาเราจัดการจัดเก็บหรือขนส่งเนี่ยมันมีโอกาสเกิดการแตก อืม โชคดีที่ต้องมีพาร์ทเนอร์เข้ามาช่วยเอาตัวนี้ไปทำแลบโอเค เราก็กำเนิดเกิดใหม่เป็นกระเบื้องเหมือนเดิม เอากระเบื้องไปรีไซเคิลด้วย ใช่เอาไปเลยรีไซเคิลด้วย เพราะปวดหัวมากเลยถ้ากระเบื้องแตกนี่ ใช่ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไม่รู้จะจัดการยังไง เพราะตอนนี้เท ลย ศบาลไม่รับทิ้งกระเบื้องแตกนะ อ๋อเหรอ เพราะว่ามันถือว่าเป็นขยะอันตราย เวลามันไปอยู่ในบ่อขยะเนี่ยมันมีโอกาสไปตรงเซรามิกอ่ะมันคมค่อนข้างคมมาก ครับ ไปอยู่ในบ่อขยะเหยียบไปปุ๊บนี่ขาขาดเลยนะ อ๋อใช่ เขาก็เลย อันต จะไม่รับเราก็ต้องก่อนตอนนี้ก็ต้องเสียค่าจัดการค่อนข้าง ครับ โหดร้ายมาก ครับ เราก็เลยคิดโซลูชันว่าตรงเนี้ยจะให้มันเกิดใหม่เป็นอะไรได้บ้าง ครับ นะครับ ผมโปรรับจบอีกแล้ว รับจบ โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ผมเซอร์ไพรส์มากครับพี่นิว ครับ คือนอกจากจะเอาเครื่องไฟฟ้าไปแลกแล้วเนี่ยนะฮะ ครับ สุขภัณฑ์ในห้องน้ อืม ำชักโครกอะไรต่างๆโฮมโปรก็รับด้วย ใช่ครับ การทิ้งขยะพวกเนี้ยมันไม่มีที่ไป จริง เขาก็เลยบอกโอเคนั้นช่างโฮ ครั ม บ โปรฝากไปจัดการให้หน่อยนึง ครับ เราก็เลยบอกโอเคนั้นเราต้องจัดการอย่างแบบถูกวิธีก่อนนะค ครั รับบ ก็เท่าที่เห็นข้างหลังเนี่ยจะเป็นเครื่องบดอัดนะครับแต่จริงๆก่อนที่ไปลงเครื่องบดอัดเนี่ย ครับ เราต้องมีการแยกชิ้นส่วนก่อนเพราะว่าผู้ผลิตปลายทางที่เอาไปผลิตเป็นกระเบื้องเนี่ย ครับ เขาต้องการแต่เซรามิกนะครับเพราะฉะนั้น อืม ปุ๊บเนี่ยอะไรที่มันเป็นชิ้นส่วนที่อยู่ในนี้เนี่ย ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกท่อน้ำ ครับ พวกไอ้ที่กดที่เป็นสแตนเลสต่างๆ เราต้องแยกออกก่อนรวมถึงพวกสติกเกอร์ด้วยคุณต้องเห็นสติกเกอร์เนาะ ครับผม ต้องแกะ ต้องเอาออกด้วยเหรอครับ ใช่เพราะว่ามันปนเปื้อนไม่ได้นะครับ อ๋อ อันนี้ต้องแยกออกนะครับ ครับ แล้วก็เอาไปบดนะครับให้มันอยู่ในปริมาณที่เขาต้องการเอาไปทำโปรเซสต่อได้เลย บดแล้วไปไหนต่อครับพี่ บดแล้วไปเราไปโรงงานเซรามิกนะครับซึ่ง ครับ ตอนนี้เรามีพาร์ทเนอร์อยู่2เจ้าหลักๆเอาไปผลิตเป็นกระเบื้อง เวลาจะทิ้งเองอะทิ้งกันที่ไหนครับ ทิ้งกันยังไง ผมนึกภาพไม่ออกเลยเราก็จะเห็นคนเอาไปกองตามใกล้ๆสารพระภูมิ ใช่อยู่เขาอยู่ข้างๆกัน ริมถนน อยู่ข้างๆกัน ใต้ทางด่วนอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ บางคนอาจจะปล่อยให้เป็นภาระของสิ่ง ใช่ แวดล้อมลงคลองลงนี้ไปนะครับ ใช่ครับ เพราะเรายังไม่มีที่ที่จัดการอย่างถูกต้องแต่ว่า ใช่ครับ อันนี้โฮมโปรไหนๆไปติดตั้งให้แล้ว ก็คือ ก็ รับ รับ ของ กลับ กลับมา ใช่ครับ เพราะคงไม่มีใครเก็บของเก่าเอาไว้ ไม่มีฮะ กำลังลำเลียงเอาน้องชักโครกน้องสุขภัณฑ์เนี่ยขึ้นไปในเครื่องนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะทำการไปบดย่อยละและตอนนี้ครับเราตามต่อกันมาอยู่ครับ เห็นกองเครื่องใช้ไฟฟ้ากองตู้เย็น ครับ ขนาดมาคือมาอยู่ด้านหลังเราสองคนนะครับผมกับพี่นิวเดินทางมา แล้วก็แปลงร่างเรียบร้อยแล้วมาอยู่ในโรงงานอีกที่หนึ่งแล้ว ครับ ที่นี่คือที่ไหนครับผมพี่นิวครับ ที่นี่คือโรงแยกนะครับของบริษัทฮิตาก้านะค ครั รับบ ผม ก็จ
จริงๆตอนนี้เราพาหลังจากที่เราเห็นจากเรียกว่าเป็นกองสินค้าเก่าแล้วกันที่มาจากบ้านลูกค้านะครับรถที่เราเห็นพนักงานเอาขึ้นนะครับก็จะมาถูกส่งผ่านที่นี่นะครับก็เอามาลงที่นี่นะครับก็จะเป็นตัวสินค้าที่รอการเข้าไปคัดแยกครับผมตรงนี้โหซีนอลังการมากเลยนะครับ ใช่ครับเรียงวางต่อกันสูงเลยนะครับผมเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ส่งมาที่นี่มีขั้นตอนอย่างไรบ้างใช่ครับผมอยากให้ผมเรียกพี่โจได้ไหมเรียกพี่โจได้ครับผมเรียกพี่โจแล้วกันครับอยากให้พี่โจแนะนำโรงงานหรือบริษัทแห่งนี้หน่อยครับโอเคตัวผมเองเป็นกรรมการแล้วก็เป็นเจ้าของของกิจการนี้นะครับเราดูแลในแง่ของวัสดุที่ใช้แล้วในส่วนหนึ่งนะครับแล้วโรงงานที่นี่ที่เราเห็นอยู่ก็คือจะเป็นของงานที่รับมาจากโฮมโปรมีการโปรเซสในแง่ของการถอดชิ้นส่วนอยู่นะครับดังนั้นตรงนี้สเต็ปแรกที่เครื่องใช้ไฟฟ้าถูกส่งมาตรงนี้เห็นข้างหลังกำลังทำอยู่เลยสเต็ปแรกคืออะไรครับสเต็ปแรกก็คือของเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นกองลักษณะนี้นะครับจะวางไว้ก่อนตามสินค้านะครับแล้วมาเบิกแล้วก็มาชั่งแล้วก็จะเข้ากระบวนการนะครับจะมีลาย1 2 3 4เข้ากระบวนการนะที่เราเห็นอยู่หน้าก็คือจะเป็นจอแบนนะครับถัดไปก็จะเป็นโทรทัศน์เข้าเรียก CRT นะครับเป็นรุ่นเก่านะครับถัดไปก็จะเป็นตู้เย็นครับแล้วก็ถัดไปสุดท้ายจะเป็นพวกเครื่องแอร์นะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดที่เรารับมาจากโฮมโปรหลังจากที่มีการรับเข้าแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ทำรายการแล้วจะถูกเบิกผลิตเข้ามาสู่กระบวนการคัดแยกด้วยมือเปล่าก็คือการทำแฮนด์พิกกิ้งโดยพนักงานของเราครับผมโดยในโปรดักชันไลน์ของเราจะแบ่งเป็นลายตามชนิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเห็นนะตอนนี้ก็คือเป็นลายรื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นกลุ่มทีวีนะครับอันนี้จะเป็นทีวีจอแบนนะครับผมจะเริ่มจากกระบวนการที่จะรื้อพลาสติกซึ่งเป็นวัตถุดิบส่วนใหญ่ของตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้นะครับผมเป็นสเตจแรกแล้วก็จะมีการรื้อโครงสร้างภายนอกนะครับที่ผมเห็นก็คือจะมีการแกะเคสที่เป็นอาจจะเป็นพลาสติกออกถูกต้องแกะหน้าจอแกะแผงวงจรต่างๆแยกออกมาละเอียดเหมือนกันนะครับพี่นิวใช่ครับผมซึ่งแต่ว่าแต่ละอย่างจะมีการจัดการไม่เหมือนกันครับผมก็คืออย่างที่พี่สุรศักดิ์บอกแหละว่าแต่ละลายการแยกเนี่ยเราต้องการคนที่ทำงานซ้ำๆนะครับเพื่อความชำนาญนะครับในการคัดแยกนะครับเขาจะได้จำได้ว่าต้องถอดชิ้นส่วนนี้ชิ้นส่วนนี้นะฮะหมายความว่าพี่ที่ชำนาญเรื่องทีวีก็จะแกะทีวีเป็นหลักนี่แหละถูกต้องครับผมโอ้นะครับเราได้อะไรจากทีวีบ้างครับในขั้นตอนนี้ก็จะมีเป็นพลาสติกนะครับโลหะประเภทเหล็กนะครับอลูมิเนียมแล้วก็มีโลหะประเภทสแตนเลสอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกว่า PCB นะครับผมอันนี้ก็สามารถถูกนำส่งต่อไปรีไซเคิลได้ตรงนี้จะเป็นแผนกคัดแยกชิ้นส่วนด้วยมือนะครับของพี่ๆทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับก็จะเห็นได้ว่าแต่ละลายเนี่ยก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างประเภทกันอย่างตรงนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะเป็นโทรทัศน์นะครับเป็นทีวีก็จะมีพี่เขาเนี่ยใช้สกรูเนี่ยนะครับค่อยๆแยกชิ้นส่วนต่างๆออกมาแล้วก็ไปคัดแยกไว้ไม่ว่าจะเป็นส่วนของที่เป็นโลหะก็จะใส่ไว้ในกระสอบหนึ่งส่วนที่มันเป็นพลาสติกส่วนที่มันเป็นหน้าจออะไรต่างๆนะครับแผงวงจรนะครับก็จะใส่ไว้ในแยกกระสอบไว้นะครับเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะมีปลายทางในการส่งไปแตกต่างกันนะครับแม้แต่ทีวีจอแบนนะครับกับทีวีจอตู้นะครับแบบนี้เนี่ยใครที่บ้านยังมีอยู่บ้างนะครับรุ่นนี้รุ่นที่เป็นแบบทีวีที่เป็นตู้เลยนะฮะก็ยังแยกลายกันนะครับเพราะว่ามีส่วนประกอบที่ไม่เหมือนกันกระบวนการไม่เหมือนกันหรอครับพี่ทำไมถึงต้องแยกสเตชันกันทีวี2อย่างนี้ถูกต้องครับกระบวนการของทีวีทั้ง2ประเภทแตกต่างกันเนื่องด้วยวัสดุและก็เทคโนโลยีในการสร้างมันขึ้นมานะครับผมจากจอแบนที่เราผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกแต่ในส่วนของ CRT น้ำหนักหรือว่ามวลส่วนใหญ่ของตัวทีวีมันเนี่ยมันเป็นกระจกครับซึ่งนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับจะต้องได้รับการจัดการได้อย่างถูกต้องนะครับผมครับผม ตัว CRT เนี่ยมันมีส่วนสารประกอบของพวกโลหะหนักต่างๆนะครับถ้าสมมติว่าเราจัดการยังไม่ถูกวิธีเนี่ยมันจะไปอยู่ในบ่อขยะเทศบาลหรืออยู่ตามข้างทางซึ่งไม่มีโอกาสหลังที่ฝนตกลงมาเนี่ยมันจะ
ช้าล้างลงไปที่ดิน กระบวนการก็จะเริ่มเหมือนกันครับ ถอดชิ้นส่วนภายนอกของตัวเครื่องทีวีออกครับ แล้วก็แยกเอาตัวจอ เราเรียกง่ายๆว่าจอทีวีที่เป็นกระจกแล้วกันนะครับออกมาครับผม ในส่วนของกระจก CRT จะถูกส่งต่อไปสู่กระบวนการถัดไปซึ่งเป็น second process ในการย่อยขนาดลดขนาดมันนะครับ ก่อนที่จะถูกส่งไปกำจัดโดยผู้ที่ได้รับอนุญาตถูกต้องนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นสเตชันในการทำลายกระจก CRT ครับหลังจากที่เราถอดแยกจากตัวเครื่องทีวี CRT มาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะตัวจอมอนิเตอร์ที่เป็นกระจกจะถูกเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตู้กำจัดนะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะให้พนักงานเนี่ยเอาค้อนเนี่ยเข้าไปทุบมันให้มันแตก ครับผม เพื่อให้มันย่อยขนาดของมันนะครับ ครับ แล้วก็จัดเก็บอยู่ในถังที่มันเป็น close ดำพอถังมันเต็มเราจะทำการซีลถังปิด ครับผม นะครับ แล้วก็ถูกส่งออกไปกำจัดในบริษัทที่เราดำเนินการขออนุญาตไว้นะครับด้วยวิธีการเผาเพื่อลดการฝังกลบ นะครับผม ครับผม อันนี้อะไรครับพี่สุรศักดิ์ครับ เป็นสเตชันหรือเป็นลายสำหรับในการถอดแยกตู้เย็นครับผม โอ้ ครับผม คือจะมาเครื่องใหญ่ยังไงต้องมาผ่านสเตชันนี้ก่อนก็คือแกะแยกด้วยมือคนก่อนจ้างก่อนนะครับ ถ้าสมมติกล้องสังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวนี้คอมเพรสเซอร์มันหายไปแล้วตอนที่เราไปถอดการติดตั้งจากบ้านลูกค้านะครับถ้าเป็นของตัวเครื่องปรับอากาศเนี่ยเราจะมีการปั๊มดาวก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นที่นี่เลยเราจะมีการดูดสารทำความเย็นนะครับของตัวที่อยู่ในเครื่องปรับอากาศนะครับแล้วก็ตู้เย็นนะครับมีการดูดนะครับเพื่อเตรียมเอาไปทำรีไซเคิลนะครับเป็นน้ำยาเครื่องปรับอากาศอีกทีหนึง หลังจากที่มีการถอดแยกอุปกรณ์สำคัญก็คือคอมเพรสเซอร์หลังจากที่ผ่านกระบวนการดังกล่าวไปแล้วเนี่ยตัวโครงสร้างของตู้เย็นจะถูกส่งต่อมาที่สเตชันนี้นะครับเพื่อทำการถอดแยกโลหะออกจากตัวโครงสร้างของตู้เย็น ซึ่งในความเข้าใจของประชาชนทั่วไปตู้เย็นมันคงจะเป็นโลหะทั้งหมดแต่จริงๆแล้วอินไซต์มันคือโฟมกับพลาสติกครับ อ๋อจริงด้วยนี่จะเห็นเลยนะครับที่พี่เขาแงะออกมาคือจะมีแค่แผ่นเหล็กที่เป็นส่วนโคเวอร์ ใช่ครับ และนอกจากนั้นแต่แงะเข้าไปก็จะเป็นวัสดุอย่างอื่นแล้ว ถูกต้องครับ วัสดุที่หลักๆที่เราได้จากตู้เย็นก็คือเป็นโลหะประเภทเหล็ก แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นทองแดงจากในคอมเพรสเซอร์ครับผม ครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกครับผมที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ ซึ่งโลหะทั้งหมดเนี่ยรีไซเคิลได้หมดอยู่แล้วครับ ครับผม จะเหลือเวสบางส่วนก็คือในวัสดุที่เป็นอินซูเลชันหรือว่าฉนวนนะครับอย่างพวกโฟมนะครับพิวโฟมเนี่ยเรายังจำเป็นที่จะต้องส่งกำจัดนะครับโดยการส่งไปเป็นพลังงานทดแทนครับผม และนี่นะครับสิ่งที่ไม่ง่ายเลยในการถอดเองที่บ้านหรือว่าส่งกำจัดนะครับก็คือเครื่องปรับอากาศที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญไปถอดให้นะครับผม จริงๆก็ตอนนี้อาจจะขอความร่วมมือจากทางลูกค้านิดนึงนะครับว่าอย่าเพิ่งงุนหงิดเวลาช่างเข้าไปรื้อถอนที่บ้านลูกค้าเพราะว่าต้องมีโปรเซสของการปั๊มดาวนะครับประมาณ 20-30 นาทีนะครับเพื่อดูดเอนชัวร์ว่าสารทำความเย็นน่ะมันถูกดูดกลับมาที่คอมเพรสเซอร์แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้จะคล้ายๆกับตัวตู้เย็นเหมือนกัน มันสำคัญยังไงครับไอ้เรื่องดูดสารทำความเย็นออกมาไม่ปล่อยให้มันรั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาบอกว่าจริงๆสารทำความเย็นหรือว่าสาร CFC เนี่ยถ้าปล่อยสู่สารโอโซนเนี่ยมันจะทำลายชั้นบรรยากาศนะครับก็ก่อให้เกิดปฏิกิริยาการเรือนกระจกนะครับซึ่งทำให้โลกเรายิ่งร้อนขึ้น ตอนนี้เราเรียกว่าโลกเดือดแล้วกัน สำหรับเครื่องปรับอากาศนะครับผมเราจะแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับผมส่วนที่เราติดตั้งภายในนะครับแล้วก็ส่วนที่ติดตั้งอยู่ภายนอกอาคารที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือคอยเย็นคอยร้อนนะครับส่วนที่เรากำลังเห็นอยู่กันนะฮะดูกระบวนการนี้เป็นการจัดการตัวที่อยู่ติดตั้งอยู่ภายในห้องหรือภายในบ้านนะครับหรือเรียกว่าคอยเย็นนะครับก็องค์ประกอบของมันนะครับก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างที่เป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนสำคัญในส่วนที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนอุณหภูมิในห้องนะครับแล้วก็พัดลมรวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่จะสร้างแรงลมในการที่จะก่อให้เกิดความเย็นภายในห้องนะครับผมชิ้นส่วนทุกชิ้นหรือวัสดุทุกชิ้นที่ได้จากเครื่องไฟฟ้าประเภทนี้มีขีดความสามารถสูงในการที่จะกลับมาใช้ใหม่ได้เยอะมาก เหรอครับ ถูกต้องครับผม ครับ เพราะองค์ประกอบที่สำคัญของมันคือโลหะประเภทอลูมิเนียมทองแดงนะฮะ ครับ ซึ่งเป็นโลหะที่เราไม่สามารถที่จะขุดหรือว่าซอร์ซิ่งได้จากแหล่งธรรมชาติภายในประเทศครับในประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้องนำวัสดุประเภทเหล่านี้นะครับกลับมารีไซเคิลเข้าสู่กระบวนการการนำหมุนเวียนใหม่ครับผม ครับก็หลังจากที่ช่างโฮมโปรนะครับไปจัดส่งแล้วก็รื้อถอนตัว
แอร์นะครับที่บ้านลูกค้านะครับก็หลังจากที่มีการดูดฉันทำความเย็นลงที่ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับของก็จะถูกส่งมอบมาที่นี่นะครับเพื่อทำการนะครับดูดน้ำยาฉันทำความเย็นออกนะครับตรงนี้ก็จริงๆถ้าเห็นข้างหลังเนี่ยจะมีประเภทตัวถังน้ำยานะครับอยู่นะครับก็ R12 R22 นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็อันนี้ก็มีการรื้อถอนนะครับแล้วก็ดูดออกทุกวัน คือตั้งแต่ที่บ้านแล้วที่ไปถอนที่ไปถอดออกมา เก็ จา บ ก ไว้ที่ตัวคอมเพรสเซอร์ ครับ นะครับแล้วตรงเนี้ยมันจะอยู่ในคอมเพรสเซอร์นะครับตอนเนี้ยพี่ๆเขากำลังจะดูดออกจากคอมเพรสเซอร์ออกมา capability จริงๆสำหรับเครื่องปรับอากาศเราสามารถถอดแยกได้มากกว่า 400 ยูนิตต่อวันนะครับผม โห เฉพาะเครื่องปรับอากาศ โอ้ครับ อันนี้เป็นเครื่อง WSFP นะครับผมหลังจากที่เรามีการถอดแยกด้วยมือนะครับหรือว่า hand picking จากลายของ Home Pro นะครับเราก็จะเอาวัสดุต่างๆ มาดำเนินการบดย่อยนะครับเราเรียกว่าบดหยาบหรือ pre-shred นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเคลื่อนย้ายมาเพื่อจะป้อนให้กับเครื่องจักรเครื่องนี้นะครับมันดำเนินการคัดแยกให้เราอีกลำดับต่อไปนะครับ เช่นอะไรครับชิ้นส่วนประเภทไหนที่จำเป็นต้องใช้เครื่องนี้ในการ โอเคครับผม อ่า จะเป็นชิ้นส่วนประเภทที่มันเราเรียกว่าเป็น mixed metal นะครับจะมีส่วนผสมระหว่างพลาสติก แล้วก็โลหะมีค่าประเภทต่างๆ ซึ่งโลหะนั้นก็อาจจะประกอบไปด้วยเศษเหล็กที่เราไม่สามารถถอดแยกด้วยมือเปล่าได้ เศษทองแดงอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องจักรมันก็จะมีการคัดแยกด้วยวิธีการทางกายภาพนะครับ อ๋อเหรอฮะ โดยในโครงสร้างของเครื่องจักรเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสเตจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น 3D screening ในการคัดแยกฟิสิกอลของมันนะครับ ครับ แล้วก็ใช้ระบบในการคัดแยกด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า อ๋อ นะครับ แล้วก็คัดแยกด้วยศักยภาพเชิงกลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความถ่วงจำเพาะนะครับผมไซซิ่งนะครับคือถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องจักรเก่าแก่ของบ้านเราก็คล้ายๆกับเครื่องสีข้าว จริงถ้าดูขนาดก็ครับยังกำลังสีข้าวอยู่ตอนนี้ ยังกระโรงสีข้าวเลยครับ ใช่ครับ พี่ อันนี้คือสิ่งที่ออกมาจากเครื่องแล้ว ใช่ ใช่ไหม ครับ ครับ ผม ออกมาก็จะเป็นชิ้นแบบเล็กๆเลยนะครับ แล้วก็มีการแยกกระสอบเอาไว้ อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกไหมครับพี่ ถูกต้องครับ เพราะว่ายังเห็นเป็นแผงเขียวๆในบางชิ้นส่วนน่ะนะครับ ครับ ส่วนถัดมาอันนี้ปนเลย อันนี้ปนเลยครับ อันนี้คือ mixed metal หรือว่าโลหะรวม มันจะมีโลหะประเภทอะไรอยู่บ้างครับในนี้พี่ ในนี้ก็จะมีเหล็กทองแดงอลูมิเนียมนะครับเป็นหลักครับ อ๋ ผ อ ม แล้ว นี่ก็จะเป็น mixed มันรวมอยู่ metal นี่โอเคไหมครับพี่ โอเคฮะก็เพียงพอกับการที่จะส่งไปดำเนินการจัดการต่อเพื่อให้เป็นวัตถุดิบใหม่ครับผม อ๋อเดี๋ยวโรงรีไซเคิลเขาจะมีวิธีการแยก ในกลุ่มที่เป็น smelter recycle ที่เป็น smelter เขาจะมีกระบวนการของเขาต่อครับผม แสดงว่าอันนี้ดีพอแล้วที่จะส่งต่อไปที่ ถูกต้องครับ โรงงานรีไซเคิล อันนี้ถือว่ามี value add สำหรับตัวมาแล้วครับผม พลาสติกจากโรงแยกนะฮะจะถูกส่งมาที่โรงงานรีไซเคิลเนี่ยเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการบดล้างหลอมใหม่ จนได้เป็นเม็ดพลาสติก PS PP และก็ ABS ครับส่วนโลหะต่างๆที่ถูกแยกย่อยออกมาเนี่ยก็พร้อมที่จะถูกส่งต่อไปรีไซเคิลไปหลอมเป็นวัตถุดิบใหม่ซึ่งในอนาคตเนี่ยโฮมโปรเขาก็มีโครงการต่อยอดในเรื่องของการรีไซเคิลโลหะพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะแต่ก็อย่าลืมน้องกระเบื้องกับสุขภัณฑ์ทั้งหลายนะพอบดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเนี่ยน้องก็จะถูกส่งไปยังโรงงานของพาร์ทเนอร์ที่เขาเอามาผลิตใหม่คืนชีพเป็นกระเบื้องสวยๆแบบนี้แล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายมาเป็นโปรดักต์ใหม่ในชื่อ Circular Products หรือสินค้ารักโลกจากวัสดุหมุนเวียนเราไปดูของจริงกันที่ Home Pro นี่เลยหลังจากที่เราเห็นกระบวนการนะครับในการรับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าผ่านการคัดแยกต่างๆและเข้าสู่การรีไซเคิลนะครับและตอนนี้น้องก็กลับมาเกิดใหม่ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้แล้วก็กลับมาวางขายใน Home Pro ด้วยเฮ้ยเป็นไปได้ไงเดี๋ยวเราไปฟังพี่เขากันดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณแอนครับ สวัสดีค่ะ คุณแอนแนะนำตัวหน่อยครับ ได้ค่ะ แอนจริญญานะคะ เป็นผู้ดูแลในส่วนของสินค้า Circular Product ตรงนี้ค่ะ นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เวลาเรามาเที่ยว Home Pro ค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเห็นป้ายสีเขียวๆที่ ค่ะ เป็นสัญลักษณ์เนี่ยเป็น Infinity Infinity แบบนี้ ค่ะ อันนี้คือโซนของ Closed Loop Circular Product สินค้ารักโลกก็คือมาจากวัสดุที่ผ่านการรีไซเคิลมา ใช่ค่ะ จากเครื่องไฟฟ้าเก่าที่ลูกค้าเอามาเทิร์นอย่างนี้ยนะฮะ ใช่ค่ะ อืม วงจรทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราเรียกว่า Circular Economy ค่ะ ครับ แล้วก็ที่คุณก้องเพิ่งไปวิสิตตรงโรงคัดแยกมานะคะ อันนั้ ครั น บ จะเป็นเหมือนหลังบ้าน ตอนเนี้ยแอนจะพามาดูหน้าบ้านกันแล้วว่าเป็นยังไง อย่างตู้เย็นเนี้ย ค่ะ ก็ดูเหมือนของใหม่เลยนะครับแต่ว่ามีสัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้ Circular Product นี้อยู่ ค่ะ
เอาส่วนไหนมาใช้ฮะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะอยากจะบอกคุณก้องว่าก่อนจะมาเป็นตัวนี้เนี่ย มันผ่านกระบวนการที่ค่อนข้างยากเย็นมาเลย ครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีความกังวลในเรื่องของคุณภาพของสินค้าค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่มีความเข้าใจว่าสินค้าที่ circular product หรือ recycle อ่ะคุณภาพมันจะดีเท่ากับของใหม่ 100% หรอ นั่นสิ ใช่ เอาของเก่าเอาเครื่องเก่ามาใส่หรือเปล่า ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม ใช่ค่ะ โอ้ กระบวนการเนี่ยเราก็คือจะเริ่มตั้งแต่การดีไซน์สินค้าเนี่ยเราจะมีการทำการเทส ครับ สินค้าพวกเนี้ยก่อนจะมาวางขายค่ะจะเทสเหมือนสินค้าปกติทั่วไปเลย ครับ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าคุณภาพของสินค้าเนี่ยเทียบเท่ากับสินค้าปกติ ส่วนใหญ่นะคะเราจะเลือกในพาร์ทที่ไม่ได้มีความสุ่มเสี่ยง เกี่ยวกับเรื่องของฟู้ดคอนแทคเนี่ยค่ะเราจะไม่แตะเลย ก็คือไม่สัมผัสกับอาหาร ใช่ เพราะว่าบางท่านนะคะอาจจะมีความกังวลเนาะ แล้วก็ ครับ ส่วนที่เป็น appearance หรือว่า ครับ ความสวยงามอะค่ะ ครับ ด้วยความที่เหมือนเป็น limitation ของrecycle ครับ material ผม อยู่แล้วนะคะมันไม่สามารถที่จะทำได้ อ่า เราก็จะเลือกไปทำที่อยู่ข้างในห ครั รื บ ออยู่ข้างล่าง อย่างเช่นตู้เย็นตัวเนี้ยค่ะที่ ค คุ รั ณ บ ก้องสอบถามมาคืออ ม เราทำที่ฐานนะคะ อ๋อ ชิ้นส่วนข้างใน ครับ หรือว่าจะเป็นขอบประตู ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรารู้จักกันดีเลย ใช่ แต่ว่า Home Pro ก็ต้องไปคอลแลบกับเขา ถูกต้องค่ะ เราก็ เราก็ต้องเอาวัตถุดิบรีไซเคิลเอาไปให้เขาใช้ ใช่ค่ะ เป็นการสร้างวงจร ครับ ของ Circular Economy ตัวนี้ให้สำเร็จขึ้นมา จริงๆ แล้ว Home Pro เนี่ยเราต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรก ครับ รีเทลเลอร์เจ้าแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ครับ ที่ทำวงจรนี้ให้สำเร็จได้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า โอ้ครับ เราก็จะมี น่ารักมากเลยเนอะแล้วแบรนด์เราก็ให้ความร่วมมืออะไรต่าง ใช่ ๆทำผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เครื่องซักผ้าก็มี ใช่ โอ้ ค่ะ ครับผม และอีกอย่างที่เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะฮะก็คือเพิ่งรู้ว่ากระเบื้องก็รีไซเคิลได้ ใช่ค่ะกระเบื้องรีไซเคิลเหมือนกัน ครับ แล้วมีหลายตัวด้วยที่เอามา ฮะ รีไซเคิลค่ะ ที่ผมเห็นว่ามาจากสุขภัณฑ์เก่า ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปแปรรูปแล้วกลายมาเป็นกระเบื้องเหรอฮะ ใช่ค่ะ วัตถุดิบที่เอามาทำกระเบื้องค่ะจะมี 2 อย่าง ครับ หลักๆเลยคือจะเป็นสุขภัณฑ์ ครับ หรือว่าจะเป็นเศษกระเบื้องด้วยกันเองก็เอามาทำได้ ครับผมออกมาเป็นแผ่นใหม่แบบนี้เลย ใช่ค่ะ อันนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย ใช่ค่ะ ที่ข้างหลังเนี่ย อ๋อ ใช่หมดเลย วิธีการสังเกตก็ ค คื รั อบ เราสามารถจะดูสัญลักษณ์ circular product ได้แบบนี้ค่ะ อ๋อ เห็น ครับ สี ผม เขียวๆก็คือใช่เลย นี่สีเขียวๆแบบนี้อ่ะใครมาเลือกซื้อกระเบื้องนะครับ ลายสวยๆเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากกระเบื้องใหม่ๆเลยนะครับคือหมายความว่าความสวยงามเนี่ยก็เทียบเท่ากับกระเบื้องที่เป็นวัสดุใหม่เลย ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้ามีสัญลักษณ์เขียวๆแบบนี้แปลว่ามีส่วนผสมของวัสดุรีไซเคิล ใช่ค่ะ และคุณได้ช่วยโลกด้วย การเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในบรรดาเครื่องใช้ไฟฟ้าในท้องตลาดเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็จะมีที่เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องเนี้ยที่ผมชอบมากสีแบบสวยมากเลยนะครับก็ผลิตจากเม็ดพลาสติกรีไซเคิลมากถึง 45% เลยแสดงให้เห็นว่าการใช้วัสดุรีไซเคิลก็เป็น Limited Edition ได้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้นะครับแล้วก็ได้ยินมาว่ารุ่นนี้ขายดีด้วยนะครับที่สำคัญถ้าสมมติเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ามานะครับเข้าโครงการเนี่ยก็ยังได้รับส่วนลดในการซื้อเครื่องใหม่อีกด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์นะในการที่เขาเลือกสินค้าที่มีส่วนประกอบของวัสดุรีไซเคิลเข้ามานะครับและก็ยังสวยงามด้วยนี่ ที่เห็นอยู่นี่คือถุงช้อปปิ้งของ Home Pro ครับผม แล้วก็จะมีถุงขยะ พวกเนี้ยทำมาจาก strap หรือว่าสายรัดที่ ก็ เรา รีไซเคิล เอา มา ไว้ เหมือนกัน ใช่ เป็นสายรัดจากการขนส่งค่ะ ส่วนถุงขยะนี่คิดว่าน่าจะมาจากฟิล์มยืดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ฟิล์มห่อสินค้า ฟิล์มยืด ใช่ไหมครับ ใช่ อ๋อ ค่ะ นี่ก็กลับมาเป็นถุงขยะนะครับคือไม่ทิ้งเลยทุกอย่างเซอร์คูล่าหมดเลย ใช่ค่ะ จริง อืม ๆ เรามีกล่องกระดาษด้วยนะคะ เรา ครั ก็ บ เอาไปทำเป็นกล่องพัสดุอีกทีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะร่วมโครงการนี้ด้วย ค่ะ ต้องทำยังไงบ้างครับ ง่ายมากเลยค่ะ ก็อันดับแรกนะคะจะมี 2 ช่องทางด้วยกัน ก็คือจะเป็นลูกค้ามาที่สาขาเอง หรือว่าจะเป็นผ่านทางออนไลน์เว็บไซต์ของ Home Pro ค่ะ ครับ เวลาที่ลูกค้ามาที่สาขาเนี่ยสำหรับสินค้าชิ้นเล็ก ลูกค้าสามารถถือมาด้วยตัวเองได้นะ ครั คะ บ เอามาแลกซื้อแล้วก็แลกที่สาขาได้เลย ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ ครับ ที่ต้องใช้บริการการขนส่งของสโตร์หรือสาขาค่ะ อืม ก็เมื่อสาขาไปส่งของ ครับผม ก็จะรับของเก่ากลับมาให้ อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นทางออนไลน์ค่ะ บางทีเราไปซื้อใช่ไหมคะ เราไม่ได้มีของที่จะแลกเลยทันที ครับ สามารถจะเอามาแลกตามทีหลังได้ อ๋อ ภายใน 30 วันเพื่อที่จะแลกเป็น wallet เข้า ครับผม ค่ะ
อะไรแลกได้บ้างเดี๋ยวต้องมีคนถามมาเยอะมากๆแน่เลยครับ ใช่ อะไรแลกได้บ้าง ถ้าจะให้ลิสต์เนี่ยนิ้วจะไม่พอค่ะ อ่า เพราะว่ามันมีมากกว่า 50 รายการ โอ้ 50 กลุ่มสินค้าเลย ครับผม ใช่ อืม ก็สามารถจะหาข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของ Home Pro ครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ได้เลย ครับ อุปกรณ์ช่างก็ได้ค่ะ หรือว่า โอ้ สุขภัณฑ์เองก็ได้ โอ้ แล้ว ครั ก็ บ จะมีในส่วนของพวกก๊อกน้ำอย่างเงี้ ค ย รับ ค่ะ เสียเอามาแลกได้ไหม เสียดีอยู่เก่าเหลืองยังไงแลกได้หมดเลย แลกได้หมดเลยนะครับ ใช่ เดี๋ยวคนจะคอมเมนต์บอกว่ามันใช้งานไม่ได้แล้วได้ไหมลูกเอามาแลกได้ไหมลูกแลกได้นะครับ แลกได้ ผม ค่ะ คำว่าแลกในที่นี้แลกเป็นอะไรได้บ้างครับ แลกเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าใหม่ได้ ซึ่งก็ต้องไปดูว่าสินค้าใหม่อันไหนที่ร่วมรายการแล้วจะได้รับส่วนลดด้วยใช่ไหมครับโอเคครับลองดูครับอย่างน้อยๆเราก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่เราไม่ใช้แล้ว และก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน ถ้าอยากจะหาวิธีการทิ้งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราด้วยนะครับแล้วก็ดีต่อโลกดีต่อสิ่งแวดล้อมไม่เป็นภาระสังคมด้วยนะครับก็ลองดูครับกับโครงการนี้ของ Home Pro นะครับพี่นิวพอทราบภาพรวมไหมครับว่าเรามีขยะที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า หรือว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมากมายขนาดไหนและมีกี่ส่วนที่ถูกมากำจัดอย่างถูกต้องแบบเนี้ยฮะ ก็ตอนนี้โอเวอร์ภาพรวมนะครับของตัวขยะอิเล็กทรอนิกส์ในเมืองไทยเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 400,000 ตันต่อปี คุณก้องทราบไหมครับว่าจริงๆเนี่ย400,000 ตันเนี่ยจากการเป็นถูกต้องอ่ะ อืม เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับพี่ ก็อยู่ประมาณสัก ถึงครึ่งไห 10% ฮะ 10% 10%เท่านั้นเอง ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นการที่ Home Pro มาเป็นตัวกลางนี่ก็ทำให้เรามีทางเลือกที่ใกล้ตัวและก็สะดวกขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยเราก็มั่นใจวันนี้พามาให้เห็นนะครับหลายขั้นตอนเลยว่าของที่คุณนำมาส่งเนี่ยมีปลายทางและถูกส่งถึงมือผู้เชี่ยวชาญจริง ใช่ครับ ๆ อยากให้พี่นิวเชิญชวนหน่อยแล้วกันครับว่าการทิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องเนี่ยควรจะทำอย่างไรแล้วก็เชิญชวนเข้ามาเข้าร่วมโครงการหน่อย จริงๆ แล้วการจัดการอย่างถูกวิธีอ่ะมันคือตอนเนี้ยถ้าให้ผมแนะนำถ้าตอนนี้เอาง่ายที่สุดนะครับก็ Home Pro แล้วกันเพราะตอนนี้ Home Pro เนี่ยน่าจะเป็นตัวกลางนะครับในการที่เข้ามารับจบตรงจุดนี้นะฮะก็คือว่าเราไปเก็บตั้งแต่บ้านลูกค้านะครับแล้วก็รวมถึงเราหาพาร์ทเนอร์นะครับที่มาจัดการอย่างถูกวิธี ผมก็จริงๆก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพราะว่าถ้าดูจากโปรเซสทั้งหมดเนี่ยอยากให้มั่นใจว่าHome Pro และพาร์ทเนอร์ของเราเอาไปจัดการอย่างถูกวิธีนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ครับผม ก็ลดการบริโภคตัววัสดุที่มันมาจากตัวเขาเรียกว่าเวอร์จินหรือวัสดุเกิดใหม่นะครับแล้วก็วัสดุมาหมุนเวียนให้เขามีการวนว่ายตายเกิดไปไม่รู้จบรู้สิ้นนะค ครับ รับผมได้ไปเกิดใหม่ ใช่ครับผม เป็นไงครับวันนี้ได้คลายข้อสงสัยหลายข้อเลยเนาะอย่างแรกเลยคือเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่เราเอามาให้ Home Pro เนี่ยเขาเอาไปทำอะไรต่อนะฮะและอย่างที่สองก็คือการรีไซเคิลเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเขาทำกันยังไงและสุดท้ายฮะสำคัญมากๆสำหรับผู้บริโภคอย่างเราเลย การที่เราจะต้องทิ้งไอ้ของที่มันทิ้งยากๆอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยทิ้งยังไงไม่ให้เป็นภาระต่อสังคม แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งวันนี้เราเจอวิธีที่สะดวกมากๆแล้วนะครับพอเราเจอโครงการดีๆแบบนี้ของ Home Pro นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุนนะครับก็เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาทิ้งให้ถูกที่นะครับก็จะดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็คุณก็ยังได้สิทธิประโยชน์ทางด้านส่วนลดอีกด้วยนะครับผมถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมบอกต่อนะครับด้วยการกดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีหลายคนที่เข้ามาดูคลิปของเราแต่ว่ายังลืมกดติดตามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นฝากช่วยกดติดตามช่องของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย